เคปทาวน์กำลังจมพายุพัดถล่มเวสเทิร์นเคปแอฟริกาใต้จมน้ำพายุอันรุนแรงพัดถล่มพื้นที่ส่วนใหญ่ของเวสเทิร์นเคปอาคารมากกว่า10หลังพังทลายลงเนื่องจากน้ำท่วมดินถล่มก็เกิดจากฝนตกหนักเช่นกันถนนในเมืองหลวงเคปทาวน์แอฟริกาใต้ก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันถนนได้รับความเสียหายจากต้นไม้โค่นล้มและไหลทางเสียหายน้ำท่วมทำให้การดำเนินชีวิตของผู้อยู่อาศัยมีการหยุดชะงักของการให้บริการการบินในเคปทาวน์น้ำท่วมเกิดขึ้นในชูกูชุกมาและหมู่บ้านเซอร์ลอรี่พาสกระแสน้ำทำลายทางเท้าและริมถนนในเมืองหลายแห่งไฟฟ้าดับในเมืองด้วยหลังคาในย่านศูนย์กลางธุรกิจถูกลมพัดอย่างแรงหรือถอนร้านค้าในท้องถิ่นหลายแห่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเช่นกันมีรายงานน้ำท่วมทั่วทั้งเมืองโดยสร้างความเสียหายกับ N2 ที่ถนนวิกตอเรียในเดอะสแตรนด์ประตูระบายน้ำที่เขื่อนเวนเมอร์โชกได้รับการเปิดเพื่อบรรเทาน้ำท่วมบริเวณท้ายน้ำแม่น้ำลอเรนซ์และเอสเต้ล้นตลิ่งถนนที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำท่วมถึงหลังคารถได้รับความเดือดร้อนมากขึ้นน้ำท่วมทำให้เกิดการจราจรติดขัดอย่างรุนแรงบนท้องถนนฝนตกหนักโค่นล้มต้นไม้หลายสิบต้นในพื้นที่ต่างๆของเมืองเป็นเหตุภัยพิบัติเกิดจากพายุในเคปทาวน์แอฟริกาใต้ Landslides were also caused by heavy torrential rains. The streets of the capital Cape Town were also hit by floods. Enjoy. Mensen dan stukken van die bomen weggevallen en opgesneden. Roads were damaged by fallen trees and washed out shoulders. Floodwaters interfered with normal movement of residents. Air service disruptions were reported. In Cape Town, flooding occurred in Shuku Shukma and the village of Sir Lowry Pass. Flows of water destroyed many city sidewalks and roadsides. Hectic. Power outages were also recorded in the province. We're gonna go up the river. Roofs were torn off in the central business district due to strong winds. Many local shops were also damaged by the floods. Flooding was reported across the city with major damage to the N2 at Victoria Road in the Strand.
The sluice gates at the Wemeshuk Dam were opened to mitigate flooding downstreams. So it's not coming from a dam. The Lawrence and Oyster rivers overflowed their banks. Yo, look at the graveyard. Holy moly. Low-lying streets where the water level reached the roofs suffered more. The floods have caused severe traffic congestion on roads. The rains also toppled dozens of trees in different areas of the city. ทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาชีสดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศซ่าอีกทุกจังหวะเป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าขาร้อน